look at it on the wall now. There'll be a photograph of a pipe on the wall. ใช่แต่ว่ามีไม่ชุด ชิมฟรีนะคะขนมโคยลิงนะคะเราไม่ได้หาทานกันได้ง่ายๆนะคะตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้ว มาเลยค่ะมาเลยค่ะที่เดินเข้ามาเพราะว่าชื่อใช่ไหมคะใช่เติมน้ำตาลเพิ่มได้ค่ะถ้าชอบหวานนะคะเอาไปอีกได้ค่ะอันนี้เอาไม้จิ้มค่ะไม้จิ้มน้ำตาลเติมได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นแค่มะพร้าวเลยค่ะดีไหมคะ อร่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะไว้ชิมได้นะคะได้แล้ว Çalışıyorlar sana.
maybe tomorrow I want because I never tried Làm cái này ha, để làm gì? Maman gaspille, c'est un style de tel style, vraiment. Qui va avec des gars.
200了，还是20？才20吧。哦，价格整整翻了10倍。ยังได้เลยจ้านะจ้า หมดแล้ว Group na lang, group yun.